สนับสนุนโดยบริษัทบางจากคอร์ปอเรชั่นจำกัดมหาชนรังสรรค์โลกยั่งยืนด้วยนวัตกรรมสีเขียวจากกรณีนายฮุนมาเนตนายกรัฐมนตรีของกัมพูชาได้มีการเผยแพร่ข้อความผ่าน Facebook ระบุถึงการยื่นฟ้องต่อศาลโลกต่อพื้นที่พิพาทระหว่างกัมพูชาและไทยเมื่อกลางดึกที่ผ่านมาล่าสุดช่วงสายวันที่ 2 มิถุนายน 2568 นายสมรังสีผู้นำฝ่ายค้านคนสำคัญของกัมพูชาโพสต์ข้อความผ่าน Facebook ระบุว่าพื้นที่สามเหลี่ยมมรกตปราสาทตาเมืองทมตาเมืองโตสปราสาทตากระเบยหรือปราสาทตาควายรวมถึงเกาะกูดเกาะกงซึ่งกัมพูชาจะต้องฟ้องร้องต่อศาลยุติธรรมระหว่างประเทศและให้สัตยาบันต่อกฎหมายทะเลเพื่อแก้ไขปัญหาเขตแดนทางทะเลนายสมรังสียังได้โจมตีฮุนมาเนตว่าพรมแดนเป็นเรื่องความเป็นความตายของชาติจะมาพูดเล่นไม่ได้เด็ดขาดการฟ้องร้องโดยใช้เอกสารต้นฉบับที่ชัดเจนซึ่งเชื่อว่าเป็นสิ่งที่ประชาชนชาวกัมพูชาทุกฝ่ายต้องการนายสมรังสียังอ้างว่าไม่สามารถเชื่อมั่นว่าฮุนมาเนตจะฟ้องร้องไทยต่อศาลยุติธรรมระหว่างประเทศเพราะฮุนมาเนตและฮุนเซนกำลังสมรู้ร่วมคิดกับนักการเมืองไทยบางกลุ่มพร้อมทั้งเรียกร้องให้ชาวกัมพูชากดดันไปยังฮุนมาเนตให้ยื่นฟ้องศาลโลกในกรณีของเกาะกูดพื้นที่ทับซ้อนทางทะเลปราสาทตาเมืองทมปราสาทตาเมืองโต๊ดปราสาทตากระเบยพื้นที่ช่องอานม้าและพื้นที่สามเหลี่ยมมรกต